สวัสดีครับวันนี้จะมารีวิวนาฬิกาสมาร์ทวอชนะครับเพื่อสุขภาพนะครับของยี่ห้อคาวารุ่น K90 นะครับนาฬิกาตัวนี้นะมาพร้อมกับขนาดที่บางมากนะตัวเนี้ยตัวเรือนนะครับบางเพียงแค่ 6.9 มิลเท่านั้นนะครับตัวเนี้ยยังมาพร้อมกับหน้าจอ AMOLED อีกด้วยนะโดยจอ AMOLED เนี่ยจะเป็นจอที่ให้สีสันที่สดใสความสว่างสูงสู้แสงแดดได้ดีในกลางแจ้งนะครับแล้วก็คอนทราสต์จัดนะซึ่งตัวนี้ถือเป็นจอที่ดีที่สุดแล้วในตอนนี้นะพวก Apple Watch หรือว่าพวกของ Samsung เนี่ยก็ใช้จอ AMOLED เหมือนกันนะครับผมตัวนี้นะครับจุดเด่นของเขาเนี่ยก็คือมันมีขนาดที่บางนะนี่บางมากเลยแล้วที่สำคัญก็คือหน้าจอตัวนี้มีขนาดเล็กเพียงแค่ 1.85 นิ้วเท่านั้นนะสามารถใส่ได้ทุกเพศทุกวัยนะครับโดยเฉพาะใครที่ข้อมือเล็กนะโดยเฉพาะลูกค้าผู้หญิงหรือว่าเด็กๆนะตัวนี้บอกเลยว่าตอบโจทย์นะครับเพราะว่ามันใส่ได้นะเพราะหน้าจอมันมีขนาดเล็กนะครับผมนี่นะแล้วก็นี่บางด้วยนะนี่ให้ดูรุ่นนี้นะครับมาพร้อมกับฟังก์ชันเพื่อสุขภาพแบบครบครันนะครับผมตัวนี้นะคือมาพร้อมกับวัดอัตราการเต้นของหัวใจวัดความดันเลือดนับก้าววัดแคลอรี่วัดน้ำตาลในเลือดนะครับผมบอกเลยว่ามาครบเครื่องเลยทีเดียวนะครับตัวนี้นะเห็นหน้าจอเล็กๆแบบนี้นะครับแต่ว่าแบตอึดนะครับตัวนี้ชาร์จแบตครั้งหนึ่งนะสามารถใช้งานได้ประมาณ 3-4 วันเลยทีเดียวเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าครับว่ามันจะเจ๋งยังไงบ้างนะครับอันนี้นะครับก็เป็นเจ้าตัวคาวา K90 นะครับอย่างที่บอกนะตัวนี้มาพร้อมกับหน้าจอ AMOLED นะครับผมขนาด 1.8 นิ้วนะครับตัวนี้ให้ความสว่างถึง 1,500 นิตนะอันนี้บอกเลยว่าจอสว่างสู้แสงแดดได้ดีนะครับแล้วก็สีสันสดใสรุ่นนี้นะมาพร้อมกับ Always On Display ด้วยนะคือจอมันจะติดอยู่ตลอดเวลานะไม่จำเป็นต้องแบบพลิกข้อมือดูก็ได้นะคือจอมันจะแบบแสดงเวลาได้ตลอดเวลานะครับเดี๋ยวผมสาธิตให้ดูนะนี่นะครับวิธีตั้งค่านะไปที่นี่เปิดตลอดนะครับเอาเป็นอนาล็อกแล้วกันรุ่นนี้นะครับมาพร้อมกับเมนูภาษาไทยด้วยนะรองรับภาษาไทยแบบเต็มเลยนะฟูลเลยนะครับก็คือข้อความภาษาไทย LINE Facebook เนี่ยเป็นภาษาไทยรองรับหมดเลยนะอันนี้คือบอกเลยว่าใช้ได้ทุกเพศทุกวัยนะครับคนแก่ใช้ได้เด็กใช้ได้ใครอ่านภาษาอังกฤษไม่แตกฉานก็ใช้ได้นะเพราะตัวนี้ใช้ง่ายเป็นภาษาไทยนะครับผมรุ่นนี้นะครับก็จะมีปุ่มเม็ดมะยมนะครับตรงนี้นะคอยควบคุมการทำงานนะครับแล้วดูนี่อินเทอร์เฟซของเขาเนี่ยจะเป็นแบบเคลื่อนไหวด้วยนะนี่เห็นไหมมีรูปลูกโลงหมุนๆอยู่ด้านหลังนะครับตัวเนี้ยพลาดไม่ได้เลยก็คือมันสามารถเปลี่ยนหน้าปัดนาฬิกาได้นะนี่ได้หลายแบบเลยหรือถ้าใครยังไม่จุใจก็สามารถเชื่อมต่อกับแอปนะครับแล้วก็โหลดหน้าปัดนาฬิกามาเพิ่มได้นะโดยตัวนี้จะเป็นหน้าปัดนาฬิกาแบบไดนามิกนะเคลื่อนไหวได้นี่สวยมากนะบอกเลยเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่ามันมีฟีเจอร์อะไรอีกนะตัวนี้นะครับด้านหลังก็จะเป็นเซ็นเซอร์รุ่นนี้มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ถึง4ตัวด้วยกันนะทำให้วัดได้แม่นยำขึ้นกว่าเดิมนะครับผมก็จะเป็นนับก้าววัดแคลอรี่วัดระยะทางวัดอัตราการเต้นของหัวใจวัดความดันเลือดวัดออกซิเจนในเลือดนะครับแล้วก็มีวัดน้ำตาลในเลือดนะครับอันนี้คือเป็นฟีเจอร์ที่แบบครบเครื่องมากๆนะด้านหลังนะครับตรงนี้ก็จะเป็นแมกเนตนะที่ชาร์จแบบแมกเนตตัวนี้ก็จะเป็นหน้าคอนแทคที่ใช้สำหรับชาร์จนะรุ่นนี้ก็มีแถมใส่ชาร์จมาให้นะผ่านมาตรฐานนี่ RoHS นะครับ CE FCC นะบอกเลยว่าครบเครื่องมากๆนะรุ่นนี้มีไมโครโฟนแล้วก็ลำโพงในตัวนะสามารถใช้โทรศัพท์ได้นะเราสามารถเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ของมือถือของเราผ่านทางบลูทูธนะแล้วเวลามีสายโทรเข้าโทรออกแล้วก็สามารถกดรับที่ตัวนาฬิกาได้เลยนะเพราะว่ามันมีไมโครโฟนแล้วก็มีลำโพงในตัวอันนี้คือรูไมค์นะครับอยู่ตรงนี้นะอินเทอร์เฟซแบบเท่มากนะเป็นแบบรุ่นใหม่เวอร์ชั่นใหม่แล้วนะมันเคลื่อนไหวได้นะครับโอเคเดี๋ยวมาดูฟังก์ชันการใช้งานต่อนะครับอันนี้นะครับก็จะเป็น
ออกกำลังกาย อันนี้ก็คือสมมติว่าเราออกไปวิ่งนะเราก็สามารถเลือกได้เลยนะครับนี่วิ่งกลางแจ้งนะตัวนี้ก็จะมีโหมดที่ใช้ออกกำลังกายมาให้ถึง120ชนิดนะครับผมอันนี้มันจะบอกอะไรเราบ้างนะก็คือจะมีวัดระยะทางนับก้าววัดแคลอรี่นะครับผมบอกอัตราการเต้นของหัวใจนะบอกเวลานะบอกครบเลยนะอันนี้ก็มีครบหมดนะวิ่งเดินเตะบอลปั่นจักรยานอะไรเงี้ยฟิตเนสมีครบนะอันนี้ครบเครื่องนะครับอันนี้เป็นบันทึกในการออกกำลังกายนะพอดีเรายังไม่ได้ออกกำลังกายมันก็ยังไม่มีบันทึกนะครับก็คือมันจะบันทึกตรงเมนูแรกนะเช่นเราวิ่งไปกี่ชั่วโมงกี่กิโลนะวัดอัตราการเต้นของหัวใจรุ่นนี้นะครับมันสามารถอันนี้มันคือล้มเหลวเพราะว่าผมไม่ได้ใส่นะมันจะมีเซ็นเซอร์ดีเทคไว้ด้วยนะว่าใส่จริงไหมนะไม่ใช่วัดปุ๊บแล้วค่าขึ้นเฉยเลยนะรุ่นนี้เขาจะมีวัดทุกๆ15นาทีนะครับผมแล้วก็ถ้าอัตราการเต้นของหัวใจมันเกินเนี่ยเขาก็จะแจ้งเตือนมานะว่าเฮ้ยมีปัญหาแล้วนะให้ลองไปวัดจริงดูทีนะว่าอัตราการเต้นของหัวใจมันเกินนะอาจจะแบบมีปัญหาเกี่ยวกับโรคต่างๆได้นะครับช่วยเป็นการเซฟเราได้ระดับหนึ่งเลยนะนี่นะครับอันนี้คือหน้าจอ Always On Display นะคือตัวนี้มันจะเป็นจอแบบ AMOLED ใช่ไหมเวลาเปิดเนี่ยมันจะเปิดหน้าจออย่างเงี้ยได้ตลอดเวลาเลยนะมีคำถามก็คือมันจะเปลืองแบตไหมคำตอบคือไม่เปลืองนะครับเพราะว่าอันเนี้ยสีดำตรงส่วนอื่นที่เป็นสีดำเนี่ยมันจะไม่มีการใช้พลังงานเลยนะมันจะมีการใช้พลังงานเฉพาะเข็มตรงสีขาวตรงนี้เท่านั้นนะซึ่งอันนี้คือกินพลังงานน้อยมากๆนะสามารถเปิดไว้ได้เลยนะครับผมเพราะว่าปกติเนี่ยถ้าเป็นนาฬิการุ่นอื่นเนี่ยมันต้องแบบพลิกข้อมือมันถึงจะติดใช่ไหมอันนี้ก็มีนะพลิกข้อมือติดแล้วก็มี always on display ด้วยนะคือไม่ต้องคอยพลิกข้อมือนะจะดูนาฬิกานี่คือดูได้เลยไม่ต้องแบบคอยกดปลุกหรือคอยอะไรนะเรียกได้ว่าเจ๋งมากๆนะครับผมต่อไปวัดออกซิเจนในเลือดนะครับก็วัดได้นะครับกิจกรรมตัวนี้เขาก็จะดีเทคนะว่าวันหนึ่งเราเดินกี่ก้าวนะครับเราเบิร์นไปแล้วกี่แคลอรี่นะก็ดูตรงนี้ได้เลยนะครับนี่นะมันก็จะมีจำนวนก้าวนี่ให้ดูนี่ละเอียดนะกี่กิโลนะครับวันหนึ่งก็แนะนำให้เดิน 8,000 ก้าวขึ้นไปนะครับนอนหลับนะอันนี้คือวัดการนอนนะครับตัวนี้นะมันก็จะบอกว่าเราหลับลึกกี่ชั่วโมงหลับตื้นกี่ชั่วโมงนะครับผมซึ่งอันนี้คือดีมากนะคือถ้าใครเนี่ยบางคนเนี่ยบอกว่าเรานอนหลับเพียงพอแต่ทำไมตื่นมาแล้วรู้สึกแบบไม่สดชื่นเลยนะอันนี้เกิดจากเราเนี่ยอาจจะนอนกรนหรือว่านอนหลับไม่เต็มอิ่มนะซึ่งเราสามารถวัดได้เบื้องต้นนะครับผ่านเจ้าตัวนาฬิกาสมาร์ทวอชตัวนี้ได้เลยนะว่านอนหลับกี่ชั่วโมงนอนตื่นกี่ชั่วโมงหลับลึกกี่ชั่วโมงหลับตื่นกี่ชั่วโมงนะครับวัดความดันเลือดนะนี่วัดเมตาบอลิซึมสีสันแบบสดใสมากเลยนะสีเขียวแป๊ดเลยนะวัดน้ำตาลในเลือดนะครับผมตัวนี้สามารถเปลี่ยนโหมดได้นะเปลี่ยนเป็นมิลลิกรัมต่อเดซิลิตรก็ได้นะเป็นค่าที่ยูนิตที่เราใช้ทั่วไปนะครับผมวัด HRV นะอัตราการแปรผันของหัวใจวัดความเครียดได้นะครับฝึกหายใจโทรศัพท์นะครับการแจ้งเตือนนะครับควบคุมเพลงนะติดตามรอบเดือนสั่งถ่ายรูปได้พยากรณ์อากาศก็ได้นะต้องเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ก่อนนะมันถึงจะขึ้นนาฬิกาจับเวลานาฬิกาตั้งเวลานาฬิกาปลุกไฟฉายนะครับค้นหามือถือนะสั่งการด้วยเสียงพวก Siri หรือว่า Google Now เครื่องคิดเลขเกมปฏิทินกระเป๋าตังค์นามบัตรระบายน้ำตัวนี้กันน้ำนะ IP67 นะครับเพื่อบางทีเราไปล้างมือแล้วมันมีน้ำแบบค้างอยู่อะไรเงี้ยมันก็มีโหมดใช้ระบายน้ำนะนี่มันก็จะแบบดันน้ำออกนะครับอันนี้ก็จะเป็นโหมดตั้งค่านะติดตามสุขภาพตัวนี้นะครับก็สามารถสั่งให้วัดทุกๆ15นาทีได้นะสมมุติว่าเราอยากรู้ว่าวันหนึ่งเนี่ย24ชั่วโมงเนี่ยอัตราการเต้นของหัวใจเราเป็นยังไงนะเราก็สามารถวัดได้หมดเลยนะเนี่ยวัดอัตราเต้นของหัวใจนะวัดความดันวัดน้ำตาลนะวัดความเครียดก็ได้วัดการนอนหลับก็ได้นะอันนี้คือวัดได้หมดเลยนะมันก็จะขึ้นมาเลยว่าวันทั้งวันเนี่ยอัตราการเต้นของหัวใจแต่ละชั่วโมงแต่ละนาทีของเราเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับอันนี้แนะนำว่าเปิดเฉพาะที่ใช้นะถ้าเปิดเยอะเกินแบตมันจะหมดไวนะครับผมอันนี้คือเป็นการเตือนให้ลุกไปกินน้ำนะ
เตือนให้แบบขยับนะครับอย่านั่งทำงานนานอะไรพวกนี้นะมีเพียบเลยนะอันนี้เป็นการแจ้งเตือนทั่วไปนะแจ้งเตือนข้อความนะรุ่นนี้ก็คือรองรับภาษาไทยนะครับผมแล้วก็แจ้งเตือนเป็นภาษาไทยได้นะปรับความสว่างหน้าจอเวลาพักหน้าจอนะครับผมเอาไว้ on display คือเปิดตลอดนะเลือกหน้าปัดนาฬิกาได้นะครับเลือกรูปแบบก็คือเป็นรูปแบบของเมนูนะมีเมนูหลายแบบนะภาษามีภาษาไทยภาษาอังกฤษนู่นนี่นั่นเพียบเลยนะครับแอปที่ใช้ตัวนี้นะก็จะเป็นแอป H-Band นะเดี๋ยวผมให้ดูปึ๊บนี่มันเลือกนักปัดได้ ดูเป็นแบบนี้ก็ได้นะลื่นปืดนะรุ่นนี้ใช้ CPU ดีนะนี่ลื่นไม่สะดุดเลยนะแล้วที่สำคัญหน้าจอสวยมากนะอันนี้คือบอกเลยว่าเป็นรุ่นที่คุ้มมากนะเพราะมันได้เป็นจอ AMOLED นะจอแบบสีสันสดใสมาก48มากๆนะเดี๋ยวเรามาเชื่อมต่อแอปให้ดูนะตัวนี้ก็คือใช้แอป H-Band นะครับผมแล้วก็ต้องโหลดแอปมานี่แอปหน้าตาเป็นแบบนี้เดี๋ยวมาดูกันในแอปมีอะไรบ้างนะครับหน้าจอในแอปนะก็มีเป็นพวกการแจ้งเตือนนะพวก Line Facebook นะก็กดเปิดได้เลยข้อดีของอันนี้นะครับก็คือเราแบบไม่ต้องแบบหยิบมือถือขึ้นมาดูนะสมมติเราใส่มือถือในกระเป๋าแล้วมีคนส่งข้อความไลน์มาเนี่ยเราก็อ่านในนาฬิกาได้เลยนะหรือว่ามีคนโทรเข้ามาแล้วเราไม่ได้พกมือถือเอามือถือไว้ในกระเป๋าหิ้วอย่างนี้นะบางทีอาจจะไม่ได้ยินใช่ไหมอันนี้เลยมันจะมาเตือนที่นาฬิกานะทำให้รู้เลยนะว่าใครโทรมานะนี่นะการแจ้งเตือนนะครับก็เป็นข้อความนะกดเปิดหมดได้เลยเตือนสุขภาพนะอันนี้นะตัวนี้ก็คือเป็นการแบบเตือนให้แบบลุกจากที่นั่งเตือนดื่มน้ำนู่นนี่นั่นนะเตือนล้างมือนะอันนี้ก็คือเป็นแจ้งเตือนการเต้นของหัวใจนะว่าให้วัดทุกๆกี่นาทีนะนี่ตั้งขีดจำกัดได้ว่าถ้าเต้นเกิน140ให้แจ้งเตือนนะอะไรอย่างนี้นะครับเปิดการตรวจจับข้อมือก็คือพลิกข้อมือแล้วหน้าจอติดนะครับนี่นะตั้งค่าหน้าจอนาฬิกานี่เราสามารถโหลดนาฬิกาเราสามารถโหลดหน้าปัดเพิ่มได้นะมีให้เลือกเพียบเลยนะหรือถ้าเราต้องการใช้รูปของเราก็ได้นะรูปเรารูปแฟนรูปพ่อรูปแม่ได้หมดเลยนะนี่หน้าปัดมีให้เลือกเพียบเลยนะครับผมนี่นะก็สามารถโหลดได้นะครับก็เป็นฟังก์ชันที่ใช้งานทั่วไปนะครับผมสำหรับการตั้งค่าตัวนี้นะก็คือเตือนให้วัดมาจากวัดทุกๆ15นาทีนะนี่วัดออกซิเจนวัดอัตราการเต้นของหัวใจวัดนู่นวัดนี่นะบอกเลยว่ามันจะวัดให้ทั้งวันเลยนะครับอันนี้ก็คือให้เปิดไว้เฉพาะที่เราใช้งานนะถ้าเราไม่ใช้อย่าเปิดเพราะว่าเดี๋ยวแบตหมดไวโอเคตัวนี้นะก็ลืมบอกไปว่ามันสามารถเปลี่ยนสายได้นะสายเป็นแบบสลักแบบทั่วๆไปนะใช้กับนาฬิกาทั่วไปได้เลยรุ่นนี้ใช้สายขนาด20มิลลิเมตรนะมีขายทั่วไปนะใครอยากใส่สายอลูมิเนียมก็ได้นะสายหนังก็ได้เปลี่ยนได้หมดเลยนะตามใจชอบเลยนะเพราะมันเป็นสายทั่วไปนะครับผมแนะนำเลยนะใครที่กำลังมองหานาฬิกาสมาร์ทวอทช์เพื่อสุขภาพดีๆสักตัวหนึ่งนะครับที่มีขนาดเล็กกระทัดรัดแล้วก็ที่สำคัญนะได้เป็นจอ AMOLED แล้วก็มาพร้อมกับฟังก์ชันเพื่อสุขภาพแบบครบครันนะแนะนำเจ้าตัว Kawa K90ตัวนี้เลยนะรับรองเลยว่าใช้ดีจริงไม่ผิดหวังนะครับสำหรับใครที่สนใจนะสามารถสั่งซื้อได้ที่ไลน์แอดที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ได้เลยครับหรือว่าสามารถเข้าไปดูสินค้าเพิ่มเติมนะครับในเพจใน Facebook ของผมที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ได้เลยนะครับก็จะแบบมีมารีวิวให้เรื่อยๆเลยนะกดติดตามเพจไว้เลยนะครับผมสำหรับใครมีคำถามสงสัยนะสามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะเดี๋ยวผมมาตอบนะผมจะมาตอบทุกคอมเมนต์เลยนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ